นักล่าที่มีรูปร่างประหลาดที่สุดแห่งท้องทะเลฉลามหัวค้อนกับการออกแบบที่เหนือชั้นของธรรมชาติครับคุณรู้ไหมครับว่าหัวที่แบนราบเหมือนค้อนนั้นช่วยให้มันมีทัศนวิสัยรอบตัวแบบ360องศาทำให้มันมองเห็นได้ทั้งด้านบนและด้านล่างในเวลาเดียวกันแถมที่ส่วนหัวยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับกระแสไฟฟ้าที่แม่นยำมากจนสามารถค้นหาเหยื่อที่แอบซ่อนอยู่ใต้พื้นทรายได้อย่างง่ายได้เหมือนมีเครื่องสแกนส่วนตัวทั้งประหลาดและฉลาดหลักแหลมขนาดนี้คุณล่ะครับกล้าพอที่จะลงไปดำน้ำใกล้กับมันไหม